นิยายเสียงวายเรื่องชั่วโมงพิศวงคืนมรณะภาคยูเอกเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามกดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้เรื่องผีที่นำมาเขียนเกิดจากการแต่งเติมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลจริงหรือสถานที่ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะตอนที่ 5 วิญญาณในโรงพยาบาลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของเด็กหนุ่มยังคงเป็นปริศนาชายลึกลับที่เขาได้พบจะมีตัวตนจริงๆอยู่ในโลกใบนี้หรือเป็นเพียงเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณที่บังเอิญมีพลังมากจนแต่ต้องตัวของเขาได้เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนากันต่อไปเย็นวันนั้นยูเอะจึงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับริวอิจิที่โทรมาหาเขาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นเห็นบอกว่ามีเรื่องจะบอกกับเขาในเช้าของวันพรุ่งนี้ซึ่งยูเอะก็ตอบรับที่จะรอฟังข่าวดีที่ริวอิจิจะบอกและเช้าวันรุ่งขึ้นกลับพบเจอข่าวที่เขาไม่คาดคิดริวจังหน้าหรือเข้าโรงพยาบาลยูเอะตะลึงไม่ได้กับข่าวที่เขาได้ยินในยามเช้าที่แสนสดใสของอีกวันไม่ได้วันนี้เขาอุตส่าห์ลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้าทว่าคนที่บอกกับเขาให้รอดันมาเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเสียได้ใช่แล้วจ้ะตอนเช้าก่อนจะมาโรงเรียนที่บ้านของริวอิจิโทรมาบอกว่าริวอิจิตกบันไดขาหักเลยต้องเข้าโรงพยาบาลก็เลยต้องให้ฉันลาหยุดวันนี้ให้ก่อนซากุระเล่าอย่างตื่นเต้นเพราะน้อยนักที่คนสุขภาพดีอย่างริวอิจิจะเข้าโรงพยาบาลยูเอะรู้สึกยิ้มไม่ออกเมื่อเห็นท่าทางเช่นนั้นซากุระเธอไม่ห่วงแฟนของเธอบ้างเลยหรือแต่เขาก็พยายามไม่คิดมากเพราะถึงยังไงซากุระก็เป็นแฟนของริวอิจิและอยู่ด้วยกันมานานกว่าเขาอยู่แล้วหมอนั้นเป็นอะไรมากหรือเปล่าเพราะได้ยินว่าเข้าโรงพยาบาลขาคงต้องหักอย่างร้ายแรงมากๆฉันยังไม่รู้เลยจะแต่เลิกเรียนฉันว่าจะแวะไปเยี่ยมยูเอะคุงจะไปด้วยกันไหมในตาสีนินแวววับอย่างดีใจเมื่อได้ยินไปสิรบกวนด้วยนะเขาต้องไปเยี่ยมเสียหน่อยอย่างน้อยต้องหาซื้อของฝากไปให้กำลังใจไม่รบกวนอะไรเลยแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกซากุระยิ้มอย่างชื่นบานก่อนจะกลับไปนั่งยังที่ของเธอยูเอะเหลียวมองมายังโต๊ะของริวอิจิเล็กน้อยเขารู้สึกเป็นห่วงจริงๆก่อนเลื่อนสายตาไปยังโต๊ะที่ว่างมาตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่ที่เขาเพิ่งย้ายมาก็ยังไม่เคยเจอคนคนนี้เลยทั้งที่ริวอิจิยินดีจะแนะนำเขาให้อีกฝ่ายรู้จักถ้าทางคนผู้นี้จะเป็นเพื่อนที่สำคัญมากๆซากุระที่นั่งอยู่เห็นสายตาของยูเอะที่มองไปยังโต๊ะของเพื่อนสนิทของริวอิจิเธอเหมือนจะอุทานเบาๆหมอนั้นยังไม่มาอีกหรือแต่เมื่อคืนวานเขาก็ยังไปช่วยสวดมนต์ในงานศพของซาเอะอยู่เลยพอได้ยินแบบนี้ยูเอะที่เมื่อวานไม่ได้ไปจึงเหมือนคาดกันเขารู้สึกเสียดายพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วด้วยพบเจอกันอีกทีคงเป็นวันจันทร์ชักอยากเจอจริงๆขึ้นมาแล้วงั้นเย็นนี้หลังจากไปเยี่ยมริวอิจิแล้วยูเอะคงจะไปงานวันเผาศพของซาเอะเลยไหมเพราะครบพิธีศพ3 วันแล้วถึงเวลาเผาเพื่อนๆทุกคนคงจะพากันไปงั้นรบกวนซากุระจังอีกครั้งแล้วเกรงใจไปแล้วเด็กสาวเรือนผมมัดแกชิกยิ้มสดใสวันนี้ดูเธอจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกันนะเสียงสัญญาณหมดเวลาก็มาถึงขณะนี้เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วทุกคนต่างทยอยกันกลับบ้านตามปกติยกเว้นเสียแต่เพื่อนบางคนที่ยังคงอยู่ทำหน้าที่ของตนต่อไปยูเอะเองก็แวะไปทักทายคนที่ชมรมก่อนจะปลีกตัวออกมาหาซากุระที่ยืนคอยอยู่หน้าโรงเรียนเพราะพวกเขานัดเจอกันขอโทษนะซากุระจังรอนานหรือเปล่าเขาเห็นร่างของเพื่อนสาวในชุดกะลาสีเครื่องแบบของทางโรงเรียนซากุระหันมายิ้มหวานให้ไม่เป็นไรจะฉันเองก็เพิ่งมาถึงเมื่อครู่เหมือนกันเด็กสาวสายหน้าเดิมเธอไม่ได้แวะไปไหนพอเห็นยูเอะบอกจะแวะไปทักทายชมรมที่เพิ่งสมัครเธอก็รอเขาได้บางทีวันนี้อาจจะมีดวงเข้าข้างให้พบเจอกับผู้ชายคนนั้นอีกแม้จะเป็นฝันลมๆแล้งๆแต่เด็กสาวก็มั่นใจในสัญชาตญาณของตัวเองงั้นเราไปกันเถอะจะได้ไม่เสียเวลามาร่วมงานเผาคุณคิตามิยะส่งคำอำลาให้เธอไปสู่สุคติกันครั้งสุดท้ายรับทราบจ้ะซากุระยิ้มและขานรับเข้าใจในสิ่งที่ยูเอะต้องการบอกก่อนจะเป็นฝ่ายเดินนำหน้ายูเอะเด็กหนุ่มร่างบางถอนหายใจเบาแล้วเดินตามหลังเด็กสาวไปติด
การไปคราวนี้เป็นการเดินทางไปที่อื่นนอกจากโรงเรียนและบริเวณแถวบ้านจึงเป็นครั้งแรกที่ยูเอะได้ใช้เส้นทางเดินที่อื่นแต่ยูเอะก็รู้สึกแปลกใจอดไม่ได้ที่จะกังวลเพราะเขายังคงไม่ชินเส้นทางกับเมืองแห่งนี้ละมังซากุระเองก็ไม่ได้เดินเร็วหรือรีบร้อนอะไรเพราะเธอรู้ว่ายูเอะไม่รู้จักเส้นทางเธอจึงเดินรักษาระยะเพื่อให้เด็กหนุ่มเดินตามทันระหว่างทางพวกเขาทั้งสองแวะซื้อผลไม้เป็นของเยี่ยมหลังจากซื้อของเยี่ยมพวกเขาต่อรถเมล์เพื่อมาลงยังโรงพยาบาลของรัฐบาลที่เก่าแก่อายุพอๆกับเมืองแห่งนี้เลยในที่สุดทั้งสองก็เดินมาถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดเด็กหนุ่มกวาดสายตามองไปรอบๆหน้าทางเข้าโรงพยาบาลที่ดูเงียบเหงาเขาสังเกตเห็นคนท่าทางแปลกๆแต่งตัวประหลาดๆแล้วค่อยๆจางหายไปมี2-3 คนที่เขาเห็นแล้วว่าเป็นวิญญาณเพราะรูปร่างน่ากลัวโชคดีที่ซากุระเป็นแค่คนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นเรื่องพวกนี้เด็กหนุ่มเริ่มรู้สึกไม่ดีเลยเขามองโรงพยาบาลที่มีบรรยากาศอึมครึมเดินตามเพื่อนสาวต่อเงียบๆจนกระทั่งเข้ามาบรรยากาศก็ให้ความรู้สึกไม่น่าอยู่ดีเป็นโรงพยาบาลที่ดูเก่าแก่จริงๆยูเอ็ดพึมพำออกมาไม่ได้แม้จะเป็นโรงพยาบาลของรัฐแต่ทำไมผู้คนน้อยอย่างนี้นะให้ความรู้สึกว่าร้างยูเอ็ดคงไม่คิดว่ามันร้างหรอกนะเด็กสาวหันมาถามเพราะดูจากท่าทางการแสดงออกเห็นชัดเจนเอามากๆเธอเองก็คิดแบบนั้นแต่เพราะเมืองนี้เพิ่งพัฒนาคนป่วยส่วนใหญ่หวังพึ่งพาการแพทย์ที่อุปกรณ์ทันสมัยก็แอบคิดที่จริงตั้งแต่เข้ามาเขตเห็นแต่ดวงวิญญาณทั้งนั้นแต่ไม่ใช่พวกมีความอาฆาตร้ายแรงอันใดแค่พวกไม่ติดใจจากโลกใบนี้ฉันก็เหมือนกันซากุระขอสารภาพอีกคนปกติเธอไม่ค่อยได้มาโรงพยาบาลเท่าไหร่โดยเฉพาะที่นี่เธอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ดูแลอย่างดีและทั่วถึงต่อให้จ่ายแพงกว่ารัฐก็ตามภายในโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยกลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อกลิ่นฉุนของน้ำยาทำให้เด็กหนุ่มร่างบางรู้สึกสะอิดสะเอียนอยากจะอ้วกเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับโรงพยาบาลยูเอะยืนถือตะกร้าผลไม้รอเด็กสาวที่เข้าไปถามกับนางพยาบาลที่ประจำหน้าเคาน์เตอร์ซากุระคุยไม่นานเธอก็ผลัดตัวออกมาเดินตรงมาหาเขาได้แล้วริวอิจิพักอยู่ที่ตึก3ห้อง103เป็นห้องพักรวมนะยูเอะพยักหน้ารับเป็นคำตอบเขาไม่เคยมาจึงไม่รู้ว่าจะต้องไปตึก3ทางไหนกันแน่ซากุระเองเธอก็ไม่ได้มาประจำเธอเองก็ไม่รู้จึงได้แต่เห็นบุรุษพยาบาลหรือนางพยาบาลที่ยูเอะแน่ใจว่าคนจริงๆจึงค่อยถามก่อนที่ทั้งสองจะเดินไปยังตึก3ซึ่งเป็นเป้าหมายของพวกเขาได้อย่างถูกต้องเสียทีในที่สุดทั้งสองก็มาถึงหน้าตึก3ความรู้สึกเสียวสั่นหลังวาบขึ้นมาจนมาถึงต้นคอทำให้ยูเอะรู้สึกขนลุกไอความหนาวเย็นมาจากไหนไม่รู้คอยพัดผ่านชวนให้ขนลุกอย่างประหลาดกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฟุ้งกระจายปนกับกลิ่นเหม็นของอะไรบางอย่างในบริเวณรอบๆแน่ใจนะว่านี่มันตึกพักของผู้ป่วยจริงๆทำไมให้ความรู้สึกสยองขวัญแบบนี้ตึกนี้ดูเก่าจังแฮะยูเอะอุทานออกมาเขารู้สึกไม่อยากเข้าไปเลยซากุระเองก็คิดว่ามันเก่าที่นี่ได้รับการดูแลบำรุงบูรณะบ้างไหมนะถึงจะเก่าแต่ข้างในอาจจะยังใหม่ก็ได้เรารีบเข้าไปเถอะซากุระรีบคว้ามือของเด็กหนุ่มแล้วดึงให้ยูเอะรีบตามเข้าไปเด็กหนุ่มสะดุ้งเฮือกเมื่อรู้สึกเหมือนกำลังมีสายตาจับจ้องพวกเขาจากที่ไหนที่หนึ่งในมุมมืดสักที่แต่พอหันไปมองตามที่คิดว่ามีคนกลับไม่มีสิ่งใดเลยยูเอะจึงต้องให้ซากุระจับมือพาเข้ามาข้างในอย่างน้อยอุ่นใจแถมยูเอะไม่ได้มีความรู้สึกอื่นต่อเพื่อนสาวคนนี้เลยเพราะเธอคือแฟนของริวอิจิในที่สุดพวกเธอมายังห้องพักรวม103จนได้เอาล่ะห้องนี้แหละยูเอะคุงเด็กสาวกล่าวอย่างร่าเริงอย่างเบาใจรู้สึกเหมือนมาถึงเส้นชัยเลยเมื่อเดินมาถึงห้องผู้ป่วยรวมทั้งสองจึงรีบเดินเข้าไปสายตาก็กวาดมองหาร่างของริวอิจิจนกระทั่งมาหยุดอยู่เตียงผู้ป่วยเตียงสุดท้ายเด็กหนุ่มร่างสูงนั่งพิงหมอนอิงบนเตียงพยาบาลเท้าข้างขวาที่เข้าเฝือกสายตาดูเหม่อลอยเล็กน้อยใบหน้าเรียวคมดูซีดๆแตกต่างจากริวอิจิที่พูดว่าสุขภาพแข็งแรงตลอดยูเอะและซากุระเดินเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วงก่อนที่จะเอ่ยทักเรียกสติของฝ่ายตรงข้ามให้หันมามองริวจังยูเอะส่งเสียงเอ่ยทักไม่ดังมากเพราะกลัวรบกวนคนอื่นๆที่กำลังนั่งนอนพักในห้องพักนั้นริวอิจิค่อยๆหันมาพร้อมกับยิ้มอย่างโล่งอกยูเอะซากุระดีใจจริงๆที่พวกนายมาเยี่ยมวันนี้สีหน้าของริวอิจิดูดีขึ้นเขายิ้มอย่างดีใจเมื่อได้เห็นยูเอะเด็กหนุ่มวางตะกร้าผลไม้ให้เป็นของฝากเยี่ยมแล้วหาเก้าอี้นั่งข้างๆเตียงของริวอิจิพร้อมซากุระอ้าวพ่อหนุ่มมีเพื่อนมาเยี่ยมเหรอ
ชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นอย่างยิ้มแย้มซากุระและยูเอะจึงหันไปทักทายกล่าวขอโทษล่วงหน้าหากการสนทนาของพวกเขาจะรบกวนอีกฝ่ายเข้าแต่ชายวัยกลางคนก็ไม่ถือสาดังนั้นพวกเขาจึงหันมาสนทนากันต่อนายอาการเป็นยังไงบ้างหมอว่ายังไงยูเอะชี้ไปที่เท้าขวาของริวอิจิตอนนี้เข้าเฝือกเรียบร้อยก็เจ็บนะสิฉันน่ะอยากจะออกไปแทบแย่เขากล่าวจริงจังแต่น้ำเสียงเบาพูดให้ได้ยินกันแค่นั้นใบหน้าของริวอิจิดูซีเซียวราวกับเผชิญเรื่องที่น่ากลัวอย่างไรอย่างนั้นเด็กสาวหัวเราะขึ้นเบาๆก่อนจะเอ่ยแย่เพิ่งเข้ามาคิดจะรีบออกไปแล้วหรือจะไม่อยู่นอนค้างที่นี่หลายๆวันหน่อยหรือไงริวอิจิมองค้อนมาทางซากุระทันทีใหญ่บ้าปากไม่เป็นมงคลเอาเสียเลยเห็นในร่าเริงแบบนี้ผมก็หายห่วงแล้วล่ะยูเอะมองทั้งสองคนก่อนจะคลี่ยิ้มอย่างโล่งอกแต่ริวอิจิแทบเอาหยักหัวโขกขอบเตียงแล้วนี่ก็อีกคนนายเห็นฉันร่าเริงหรือไงยูเอะบอกมาตรงๆเลยหมอว่าอย่างไรคราวนี้เป็นซากุระที่ถามต่อให้นอนพักสักคืนค่อยกลับแม่เลยอยากให้ฉันนอนที่นี่แล้วขาเล่าเธอนี้ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วไม่ร้ายแรงแค่หมอรอดูอาการคืนนี้ถ้าไม่มีอะไรก็กลับได้ริวอิจิบอกเล่าอาการตามที่หมอเคยบอกตอนนี้เขารอแค่แม่มาเอาเสื้อส่งให้เพราะไม่สามารถนอนที่นี่ได้เอาใจช่วยนายนะริวอิจิซากุระกล่าวพลางกวาดสายตามองห้องพักรวมอย่างน้อยอีกฝ่ายก็ยังมีเพื่อนร่วมห้องไม่ได้นอนแยกความน่ากลัวของที่นี่ก็คงต้องลดลงไปอย่างมากใจเธอช่วยได้แค่นิดเดียวแล้วบอกพวกนั้นหรือยังทำไมนายไม่บอกเองเล่าโทรศัพท์มือถือฉันอยู่กับแม่ได้พอดีเลยเดี๋ยวเยี่ยมนายเสร็จฉันกับยูเอะคุงจะไปร่วมงานเผาของซาเอะฝากบอกลาคิตามิยะแทนฉันด้วยแล้วกันแม้แต่วันเผาส่งดวงวิญญาณของเพื่อนก็ไปไม่ได้ริวอิจิรู้สึกว่าเขาดวงซวยสุดๆไปเลยทั้งที่ล้มแค่ไหนกระดูกไม่เคยเป็นอะไรพอจะหักก็หักเลยเขานี่มันโคตรซวยคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันมาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนจู่ๆซากุระรีบลุกพรวดพลาดขึ้นเธอรีบเดินผ่านผู้ป่วยคนอื่นๆอย่างช้าๆเพราะไม่อยากก่อความวุ่นวายเมื่อซากุระออกไปได้ไม่นานริวอิจิจึงกุมมือของยูเอะขึ้นมาทำเอายูเอะตกตะลึงดึงมือคืนทันทีริวจังยูเอะทั้งตกใจทั้งแปลกใจเมื่อเห็นสีหน้าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปคราวนี้ดูวิตกกังวลอย่างมากพอเขาดึงมือออกริวอิจิก็คว้าจับอีกครั้งนี้ยูเอะไม่ดึงมือกลับคืนแล้วเขาช่วยกุมด้วยราวกับให้กำลังใจฉันไม่รู้ว่าจะทนอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนยูเอะมองสีหน้าซีเซียวของริวอิจิราวกับว่ารู้สึกถึงสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสื่อนายเองก็รู้สึกงั้นเหรอริวจังริวอิจิพยักหน้ารับเขารู้ว่าเขาเห็นสิ่งบางอย่างที่ไม่มีชีวิตก่อนที่เด็กหนุ่มจะเปลี่ยนมาจับมือของยูเอะที่กุมมือเขาแล้วซบใบหน้าลงไปเบาๆที่หลังมือเด็กหนุ่มหน้าแดงทันทีเขาเลิกหลักมองรอบๆไม่มีใครมองก็รู้สึกเบาใจหลอกแต่อ้างผมหรือเปล่าเนี้ยฉันจะรู้สึกโล่งใจถ้าได้อยู่กับนายยูเอะคำพูดอย่างอบอุ่นได้ไหลเวียนเข้ามาในโสตประสาทของยูเอะอีกฝ่ายเหมือนลูกหมาที่แบตหมดร่าเริงไม่ออกกำลังขอชาร์จแบตจากเขาเรียกขวัญแล้วกำลังใจอย่างเห็นได้ชัดแต่ทว่าดวงตาสีดำนินกลมโตคู่สวยมองอีกฝ่ายอย่างอ่อนใจแต่นายมีซากุระอยู่แล้วนะริวอิจิมาอ้อนกับเพื่อนแบบนี้มันออกจะแปลกเขาอยากพูดคำนี้ออกมามากกว่าแต่ยูเอะไม่ได้คิดรังเกียจที่ริวอิจิจะอ้อนเขาแบบนี้เพราะเขาเองไม่รู้ว่าการทำแบบนี้ระหว่างผู้ชายด้วยกันดูแปลกตาไหมสำหรับเขาไม่แปลกเลยบางครั้งเขาเองก็เคยอ้อนพี่ชายเหมือนกันถ้านายสบายใจฉันก็รู้สึกสบายใจด้วยริวอิจิอ้อนอีกฝ่ายราวกับว่าอ้อนคนสำคัญด้วยท่าทางอ่อนแอจริงๆซึ่งยูเอะไม่เคยเห็นมาก่อนและเริ่มเป็นห่วงว่าคืนนี้ริวอิจิจะนอนหลับไหมนะยูเอะเข้าใจในสิ่งที่ริวอิจิกังวลเขาเองก็กลัวว่าคืนนี้ริวอิจิจะทนไม่ไหวกับสิ่งที่อีกฝ่ายจะต้องเจอในคืนนี้ทำให้นึกถึงเครื่องรางบางอย่างที่ตนยึดถือในสมัยเด็กยูเอะคิดแล้วจึงล้วงหาบางสิ่งบางอย่างในกระเป๋าให้เพื่อนสมัยเด็กตรงหน้าที่มีท่าทางเป็นเจ้าลูกหมาหูตกหางตกเห็นแล้วเขาไม่รู้จะปลอบใจอย่างไรให้อารมณ์ดีงั้นเอาอย่างนี้นะริวจังผมให้สิ่งนี้แล้วกันยูเอะรีบคว้าหยิบตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆที่ดูเก่าๆหน่อยออกมาจากกระเป๋านักเรียนมาไว้ในมือให้ริวอิจิเด็กหนุ่มร่างสูงมองมันเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างสงสัยว่าให้เขาทำไมมันดูเก่าเอามากๆแววตาซื่อตรงนั้นแทบอยากทำให้ยูเอะอับอายนี่มันคือของสำคัญที่สุดในชีวิตผมยังไง
ของที่ริวจังเคยให้ผมสมัยก่อนที่เราจะจากกันมันเป็นของสำคัญของผมเลยนะเป็นเครื่องรางยูเอะคลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนมันก็แค่ของต่างหน้าของริวอิจิที่เขาพกไว้ให้ตัวเองสบายใจเมื่อสมัยเด็กแต่พกมาเรื่อยๆจนชินดูท่าทางริวอิจิก็คงลืมมันไปแล้วสีหน้าอย่างนั้นเหมือนมีคำถามว่าเคยให้ตอนไหนใช่ไหมริวอิจิมองตุ๊กตาหมีก่อนจะคลี่ยิ้มตอบอย่างสบายใจคืนนี้ฉันคงจะได้ฝันเห็นนายแน่เลยยูเอะริวอิจิกล่าวก่อนจะทำหน้าทะเลนใส่อีกฝ่ายเพราะเจ้าของเครื่องรางให้มาเขาก็จะคิดถึงคนให้แล้วกันแต่ว่าคืนนี้เขาคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอไม่นานซากุระก็กลับมายังห้องด้วยใบหน้าซีดเผือดหลังไปห้องน้ำมายูเอะยังไม่ได้ถามอะไรตอนนั้นทั้งเขาและเธอต่างบอกลาริวอิจิก่อนที่จะไปขึ้นรถเมล์แถวหน้าโรงพยาบาลเพื่อไปยังสถานที่เผาศพของคิตามิยะซาเอะส่งวิญญาณเพื่อร่วมห้องเป็นวันสุดท้ายยูเอะลืมสังเกตไปเลยว่ามีใครมาร่วมบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนร่วมห้องและร่วมชั้นคนอื่นๆที่พอรู้จักกันทำให้เขาจมอยู่กับตนเองมองภาพปล่องไฟที่มีควันขึ้นจากการเผาศพเขาเพียงแค่ไปวางดอกไม้ให้เท่านั้นเจ้าตัวเพิ่งเป็นนักเรียนย้ายมาใหม่ความสนิทสนมจึงเป็นได้เพียงคนรู้จักของเพื่อนเย็นนั้นขากลับเขาจึงได้ขึ้นรถกลับเองคนเดียวครั้งแรกแต่ 3-4 วันมาเขาเริ่มจำเส้นทางและรถเมล์ประจำทางได้แล้วอีกทั้งมีความคุ้นเคยพอเดินหลงก็ยังสามารถเดินวนกลับมาได้เองหลังจากถึงบ้านอาบน้ำแล้วทานอาหารเย็นร่วมกับครอบครัวก่อนที่หัวถึงหมอนก็จมดิ่งสู่นิทราทันทีขอโทษนะริวอิจิฉันง่วงมากเลยภายในตึกของโรงพยาบาลอาคารที่ริวอิจิพักรักษาตัวอยู่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานอนเด็กหนุ่มมองออกไปทางนอกหน้าต่างที่เงียบสงบก่อนจะหันไปมองดูผู้ป่วยคนอื่นๆที่ต่างก็นอนหลับกันบ้างบางคนก็กำลังอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์มือถือริวอิจิเองมองมือถือที่ตนเพิ่งวางเพราะโทรไปหาหมอนั้นพอได้คุยเขาดันลืมถามคาถาป้องกันตัวเสียได้ริวอิจิถอนหายใจเบาๆก่อนจะหยิบตุ๊กตาหมีตัวเก่าที่ยูเอะให้ขึ้นมาดูเพื่อสร้างความอุ่นใจขึ้นมาบ้างโรงพยาบาลนี้อย่างไรก็ยังคงเป็นโรงพยาบาลเก่าตอนเช้าหลังเดินตกบันไดแม่ของเขาก็เรียกรถพยาบาลทันทีจะไปอีกโรงพยาบาลที่ใกล้และสะดวกอีกแห่งที่เป็นโรงพยาบาลใหม่ก็เต็มทำให้เขาต้องมาที่นี่โรงพยาบาลเก่าแก่ประจำเมืองที่สร้างและปรับปรุงมาตลอด50 กว่าปีหรือเยอะกว่านั้นเดิมริวอิจิไม่คิดว่าจะต้องถึงขั้นเข้าผ่าตัดแต่หมอเห็นว่าอาการถ้าจะไม่ดีแถมคิวยามนี้ก็สะดวกจึงตัดสินใจผ่าตัดด่วนให้ใช้เวลาไม่นานพอเขาฟื้นตัวเองก็ถูกเข็นออกมายังตึก3เสียแล้วตึกนี้แม้จะเป็นฝั่งผู้ป่วยชายก็เถิดแต่พอได้ยินว่าห้อง103ใจเขาตกลงไปในตาตุ่มกระวนกระวายอย่างมากตั้งแต่เช้าจนยูเอะมาเยี่ยมนี่พ่อหนุ่มสีหน้าดูไม่ดีเลยเป็นอะไรมากไปหรือเปล่าเสียงร้องถามของคุณลุงชายวัยกลางคนที่พักรักษาตัวอยู่เตียงข้างๆริวอิจิเอ่ยถามไม่เป็นไรมากหรอกครับคุณลุงเพียงแค่รู้สึกกังวลเฉยๆที่จริงริวอิจิอยากจะบอกว่ารู้สึกกลัวชายวัยกลางคนนิ่งไปสักพักก่อนจะคว้าหาของบางอย่างแล้วยื่นให้ริวอิจิรับไว้สิพ่อหนุ่มคืนนี้จะได้นอนหลับอย่างสบายๆริวอิจิรับของบางสิ่งบางอย่างมาแบบงงๆแม้มันจะดูไม่ใช่ของมีราคาแต่น่าจะมีผลทางจิตใจแล้วลุงไม่ต้องการแล้วเหรอครับให้เขามาแบบนี้จะดีจริงๆเหรอไม่ต้องเป็นห่วงลุงมีอีกอันริวอิจิพยักหน้ารับอย่างเข้าใจเขามองดูลูกประคำที่ดูเก่าแก่ที่ได้รับมาก่อนจะพนมมือขึ้นอธิษฐานอะไรบางอย่างแล้วจึงจะใส่ไว้ใต้หมอนอย่างน้อยมันอาจจะเป็นที่พึ่งทางใจให้เขาก็เป็นไปได้นี่พ่อหนุ่มเมื่อตอนเย็นที่มีเพื่อนมาเยี่ยมนะมีคนหนึ่งที่มีตาสีสวยๆด้วยลุงไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคำพูดของลุงข้างเตียงทำเอาริวอิจิชะงักเขามองอีกฝ่ายอย่างแปลกใจตาสวยๆงั้นเหรอใช่สีม่วงออกแดงๆหรือเปล่าครับน่าจะเป็นสีนั้นแหละวัยรุ่นสมัยนี้เขากำลังนิยมกันหรือไงนะชายวัยกลางคนถามอย่างสงสัยมันทำให้ริวอิจิงุนงงไปชั่วขณะก่อนจะหาข้อแก้ตัวให้เขาคิดไปแบบนั้นดวงตาของยูเอะเปลี่ยนสีงั้นเหรอตอนไหนนะตอนอยู่กับเราก็ยังไม่เห็นมีเลยและแล้วก็ถึงเวลาเข้านอนกันแล้วนางพยาบาลต่างเดินเข้ามาเช็คความเรียบร้อยเธอดูผู้ป่วยแต่ละคนด้วยความตั้งใจก่อนจะเอ่ยราตรีสวัสดิ์แก่พวกเขารวมถึงริวอิจิเด็กหนุ่มล้มตัวลงนอนเขาหยิบตุ๊กตาหมีขึ้นมาดูก่อนจะหลับตาลงสู่ห้วงนิทราเสียงหวิดหวิวของสายลมที่พัดผ่านอยู่นอกหน้าต่างกระทบกับกระจกให้เกิดเสียงภายใต้ความมืดที่เงียบสงบเสียงที่ตอนนี้ได้ยินมีเพียงเสียงลมหายใจของทุกคนที่นอนอยู่เท่านั้นเด็กหนุ่มรู้สึกตัวสลืมสลือตื่นขึ้นมากลางดึก
ภายในห้องมีเพียงแสงสว่างจากดวงจันทร์ที่ทำให้สามารถมองเห็นและแสงไฟตรงทางเดินหน้าห้องผู้ป่วยที่ยังสว่างงอริวอิจิกำลังสะบดกับตัวเองในใจเขาไม่น่าตื่นขึ้นมากลางดึกแบบนี้เลยเพราะถ้าตื่นขึ้นมาแล้วการที่จะข่มตาให้หลับลงอีกครั้งมันเป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งตอนนี้เขามีอาการวิตกกังวลริวอิจิเลือกที่จะพลิกตัวไปอีกทางหนึ่งถึงแม้เขาจะรู้สึกเจ็บที่ขาแต่เมื่อนอนในท่าหงายมากๆก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บหลังจึงจำใจต้องนอนตะแคงข้างหือเด็กหนุ่มเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างชักจูงให้เขามองไปที่ขอบเตียงความรู้สึกกดดันเพิ่มมากขึ้นแผ่ขยายมากอบกลุ่มที่จิตใจเหงื่อในกายเริ่มผุดขึ้นมาเมื่อสายตาของเขากำลังมองบางสิ่งบางอย่างที่กำลังขยุกขยิกอยู่ขอบเตียงนิ้วมือขาวซีดกำลังไต่ขึ้นมายังขอบเตียงทีละเล็กทีละน้อยริวอิจิเริ่มผวาในทันทีมือนั้นมาจากที่ไหนกันเป็นของใครกันแต่ความคิดนี้ต้องมาลายหายไปเพราะดึกๆอย่างนี้จะมีใครไปอยู่ข้างล่างนิ้วมือเริ่มไต่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดริวอิจิได้แต่นิ่งเงียบหายใจรัวๆด้วยความกลัวถึงขีดสุดออกไปริมฝีปากแทบจะไม่ขยับเลยเขารู้สึกเหมือนกับว่าตนเองพูดอยู่ในจิตใจจะขยับตัวสักนิดก็ไม่ได้มีเพียงแต่สายตาเท่านั้นที่ขยับไปมาได้เด็กหนุ่มจ้องมองดูมือที่ขยับขึ้นมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างริวอิจิหวังว่าคงจะไม่เจอใบหน้าของเจ้าของมือนั้นโผล่ออกมาด้วยหรอกนะแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่คิดไม่มีใบหน้าโผล่ขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยมีเพียงมือเท่านั้นที่ปรากฏแก่สายตาของริวอิจิมือที่ขาดมันกำลังไต่มาเรื่อยๆเด็กหนุ่มนอนตัวแข็งทื่ออย่างฉับพลันเพราะไม่สามารถขยับไปไหนได้แต่ข่มตาหลับลงนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยูเอะจนกระทั่งเขารู้สึกถึงสัมผัสที่ขาริวอิจิแผดเสียงร้องแต่มันดังก้องในจิตก่อนที่เขาจะสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาใหม่อีกครั้งแล้วพบว่าตนเองยังนอนอยู่ในท่าหงายเหมือนเดิมเหงื่อไหลซึมออกมามากเด็กหนุ่มรู้สึกเหนื่อยและอ่อนล้าเหมือนกับตนเองวิ่งหนีอะไรมาจนกระหายน้ำความรู้สึกที่ถูกกดดันแบบนั้นนานมากแล้วที่เขาไม่เคยได้สัมผัสในวัยเด็กตั้งแต่ย้ายมาที่นี้และอยู่กับหมอนั่นเขามีแต่เรื่องดีๆเสมอริวอิจิกวาดสายตามองไปรอบๆห้องก่อนจะถอนหายใจอย่างโล่งอกราวกับว่าเมื่อครู่อาจจะเป็นความฝันที่ตนคิดมากก่อนนอนก่อนที่สายตาจะไปหยุดที่ปลายเตียงมือสีขาวซีดมัวๆเกาะที่ปลายเตียงมือนั้นขาวซีดที่มีแสงขาวสะท้อนในเงามืดราวกับโปร่งแสงแต่ที่น่าสะพรึงในจิตประสาทของริวอิจิคือไม่ได้มีเพียงมือมันค่อยๆปรากฏร่างของหญิงสาวเรือนผมสีดำยาวปิดหน้าปิดตาเธอค่อยๆยืนขึ้นมาทีละเล็กละน้อยทำเอาเส้นประสาทของคนตื่นตัวได้อย่างสุดขีดก่อนเธอจะค่อยๆหันมาทางริวอิจิช้าๆหล่อนมองมาทางเด็กหนุ่มด้วยใบหน้าซีดเผือกก่อนจะใส่แย้ยิ้มที่ดูน่ากลัวออกมาไปให้พ้นซะท่ามกลางความมืดมิดมีเสียงขับไล่ของชายคนหนึ่งดังขึ้นร่างของหญิงสาวคนนั้นมาลายหายไปในกำแพงทันทีริวอิจิมองหาต้นเสียงแล้วจึงพบว่าคือชายวัยกลางคนผู้ที่มอบลูกประคำให้แก่เด็กหนุ่มนั้นเองละลุงริวอิจิเหมือนเจอที่พึ่งพาทันทีเขาดีใจอย่างมากที่มีคนมาช่วยเขาลุงคือฮีโร่ลุงคือนักขับไล่ดวงวิญญาณไม่เป็นไรแล้วยายเด็กนั้นน่าจะไปแล้วล่ะชายวัยกลางคนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนภายใต้ความมืดมิดในโรงพยาบาลที่เงียบสงบริวอิจิไม่ค่อยแน่ใจนักว่าวิญญาณที่มาหลอกเขาต้องการอะไรแสงสลัวในความมืดยังคงรู้สึกเงียบจนผิดปกติริวอิจิที่ผ่านช่วงเวลาน่ากลัวนั้นมาได้เขาถึงกับโล่งอกมากๆไม่มีความรู้สึกสงสัยบรรยายกาศรอบตัวของตนเองที่ดูผิดปกติและเงียบวังเวงริวอิจิยามนี้รู้เพียงแค่ว่าเขาและคุณลุงข้างเตียงต่างตื่นมาท่ามกลางความมืดรู้สึกอุ่นใจมีที่พึ่งในวิกฤตครั้งนี้ลุงรู้จักผีตัวเมื่อกี้เหรอเขาเอ่ยถามเพราะเหมือนลุงจะดูคุ้นเคยเดิมเขาเพิ่งมาวันนี้ก็เห็นคนอื่นๆอยู่กันก่อนแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาเขาเองไม่อยากเสียมารยาทเลยไม่ได้เอ่ยถามหรือพูดคุยกับใครจะมีก็แค่ลุงที่นอนพักข้างเตียงคนนี้เท่านั้นจากท่าทางที่มีลูกประคำเก่าแก่เขาพอจะเดาได้ว่าลุงอาจจะเจออะไรมาเยอะจากที่นี่แน่นอนไม่หรอกนั่นเป็นวิญญาณเร่ร่อนนะมักจะออกมาหลอกผู้ป่วยที่เข้ามาใหม่เป็นประจำลุงพูดแบบนี้แสดงว่าเขาพอเดาถูกว่าลุงน่าจะเจอเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่มานอนริวอิจิรู้สึกว่าคุณลุงมีความกล้ามากกว่าตนเองเสียแล้วเพราะเขากังวลที่ได้เข้ามายังโรงพยาบาลเก่าเขาเลยจิตตกไปด้วยกลัวจนเก็บเอาไปฝันกลัวจนกังวลไปเองลุงว่าเธอจะกลับมาอีกไหมในเมื่อมาหลอกเขาได้แบบนี้อาจจะกลับมาหลอกอีกพอคิดได้แบบนี้ทำเอาเขานอนหลับไม่ลงไปเลย
พลางคิดว่ารู้งี้น่าจะให้หมอนั่นส่งยันคุ้มครองมาให้เสียก็ดี แต่หมอนั่นคงไม่สะดวกตอนคุยทางโทรศัพท์ก็เห็นว่าเพิ่งฟื้นจากไข้ด้วยแต่คราวนี้ป่วยนานไปหรือเปล่านะพอคิดถึงหมอนั่นก็ยังไม่เคยแนะนำให้ยูเอะเลยตั้งใจว่าเจอที่โรงเรียนเขาจะแนะนำยูเอะให้หมอนั้นรู้จักเพราะยูเอะคือเพื่อนสมัยเด็กของเขาจะว่าไปแล้วตอนที่เขาย้ายมาที่นี้แรกๆตอนเจอหมอนั่นเขารู้สึกว่าคือพระพรหมลิขิตเอามากๆวิญญาณแบบนี้คาดเดาไม่ได้หรอกลุงตอบอย่างใจเย็นและอบอุ่นริวอิจิเอาแต่จมอยู่กับตัวเองเขาจึงไม่ได้สังเกตคนอื่นๆภายในห้องนอนเลยหรือว่าทุกคนคงต้องสะกดพวกที่มีสัมผัสดีแบบพวกเขาเลยตื่นแล้วลุงไม่กลัวเหรอริวอิจิถามขึ้นท่ามกลางความมืดมิดแต่เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นแทนคำตอบก่อนที่ชายวัยกลางคนจะหยิบสิ่งหนึ่งยื่นมาให้ริวอิจิรับนี้ไว้สิรับรองว่าจะไม่มีวิญญาณมาก่อกวนพ่อหนุ่มอีกคืนนี้เขามองยันสีเหลืองที่พับอย่างดีดูก็รู้ว่าสิ่งนี้น่าจะได้มาจากวัดของหมอนั่นมีที่เดียวที่เขียนยันกันสิ่งชั่วร้ายและคุ้มครองยันกันผีที่เขาเคยเห็นปู่มิยาสึเขียนตอนไปนอนค้างที่วัดท่าทางมันมีค่ามากๆสำหรับเขาในยามนี้แล้วลุงไม่ใช้เหรอถึงได้เอามาให้ผมแบบนี้เขาได้รับทั้งลูกประคำและยันมาทั้ง2 ชิ้นแล้วแบบนี้รู้สึกเกรงใจเอามากๆลุงยิ้มราวกับว่าพอจะเข้าใจในความหมายที่ริวอิจิสื่อจึงเอ่ยออกมาไม่หรอกลุงไม่ใช้มันแล้วล่ะชายวัยกลางคนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเศร้าก่อนจะยิ้มให้กับริวอิจิผ่านความมืดมิดแต่ไม่รู้ว่าทำไมริวอิจิมองร่างของคุณลุงชัดเจนราวกับมีแสงสีขาวเปล่งออกมาคราวแรกเขาสงสัยว่าลุงไม่ง่วงนอนเหรอแต่เท่าที่เห็นลุงก็มีสภาพปกติไม่ได้แปลกตรงไหนพูดคุยเหมือนปกติไม่มีท่าทางว่าตัวปลอมมานั่งอย่างแน่นอนแถมนอนข้างเตียงผู้ป่วยติดกับของเขาริวอิจิที่ระแวงเริ่มสับสนแต่พอได้ของดีมาแบบนี้เขาจึงลดความสงสัยลงงั้นขอบคุณครับลุงริวอิจิขยับลงจากที่นอนไม่ได้เขาจึงยื่นมือไปรับแทนชายวัยกลางคนเห็นแบบนั้นจึงขยับระยะห่างจากทั้งสองใช่ว่าจะไกลกันมากริวอิจิจึงรับยันมาแล้วเก็บคราวนี้อุ่นใจได้แล้วล่ะลุงมีแอบพูดหยอกเบาๆราวกับคุยดังไม่ได้แต่ริวอิจิได้ยินชัดเจนหรือว่าเพราะภายในห้องเงียบงันทำให้เขาได้ยินต่อให้ลุงพูดเสียงเบาแค่ไหนก็ตามริวอิจิไหนๆก็หลับไม่ลงจะบังคับหลับเอาตอนที่ยังกลัวเขาข่มตาหลับไม่ได้ลุงนอกจากตัวเมื่อกี้ที่นี่ลุงอยากจะถามต่อแต่นึกขึ้นได้ว่าไม่ควรพูดเพราะพูดแล้วเดี๋ยวมันจะมาอีกลุงถอนหายใจก็เจอเยอะพ่อหนุ่มยังดีที่เจอวิญญาณนั้นถือว่าโชคดีแล้วโชคดีเสียที่ไหนหลอกเขาแบบนั้นเล่นเอาหัวใจวายได้เลยนะหรือว่ามีแบบอื่นลุงหัวเราะเล็กน้อยราวกับริวอิจิถามถูกคนใช่ที่นี่มีทุกแบบเลยโหลุงผมนับถือลุงมากเลยครับริวอิจิชื่นชมลุงที่มาพักที่นี่ยังใจแข็งอยู่ได้แต่พอเห็นลูกประคำกับยันก็พอเอาได้ว่าอีกฝ่ายเจอมาเยอะกว่าเขาแถมยังนอนที่นี่นานกว่าเขาถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์โชคโชยส่วนเขาเด็กใหม่เพิ่งมาเลยถูกผีสาวคนนั้นประเดิมไม่หรอกที่นี่บางคนก็ไม่เจออะไรน่าจะเรียกว่าดวงมากกว่าคนเจอแบบนี้น่าจะดวงตกจริงๆริวอิจิคิดว่าวันนี้คงวันดวงตกของเขามากกว่านอนซะนี่ก็ดึกมากแล้วเลยเที่ยงคืนมาเยอะพ่อหนุ่มจะได้มีแรงตื่นขึ้นจะได้กลับบ้านริวอิจิพยักหน้ารับเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองเด็กหนุ่มหยิบสิ่งที่ได้รับวางไว้ใต้หมอนก่อนจะเอนตัวลงนอนราวกับเมื่อครู่ไม่ง่วงแต่พอหัวถึงหมอนเขาเริ่มรู้สึกแล้วความง่วงเริ่มแทรกซึมเกิดอยากนอนขึ้นมาอย่างแปลกประหลาดพ่อหนุ่มสีตาข้างหนึ่งของพ่อหนุ่มสวยมากเลยสีแดงราวทับทิมโชคดีที่ลุงได้เห็นหลับฝันดีนะหือเขาอุทานขึ้นหัวคิ้วเลิกขึ้นเมื่อสิ้นคำพูดสติของริวอิจิก็ค่อยๆดับวูบลงไปพร้อมกับคำปริศนาที่ถูกทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะหลับเช้าวันรุ่งขึ้นยูเอะตื่นแต่เช้ารีบแต่งตัวไปโรงเรียนแต่เช้าวันนี้มีเรียนเพียงครึ่งวันช่วงเช้าเท่านั้นเขาคิดว่าพักเที่ยงจะชวนซากุระไปหาริวอิจิที่โรงพยาบาลเสียหน่อยยูเอะนึกคิดถึงความฝันประหลาดเมื่อคืนเขาฝันว่าริวอิจิเจอวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งหลอกกลางดึกและถูกช่วยไว้โดยวิญญาณอีกดวงแม้ความฝันนั้นจะทำให้เขารู้สึกหนักใจก็เถิดแต่เขากลับรู้สึกอุ่นใจอย่างประหลาดหลังจากกังวลเรื่องความปลอดภัยของริวอิจิอรุณสวัสดิ์จะยูเอะคุงซากุระทักทายเมื่อเดินเข้าห้องดูเหมือนเธอมีเรื่องบางอย่างปิดบังและเก็บเงียบไว้ในใจตั้งแต่เมื่อวานซึ่งยูเอะก็สังเกตเห็นอีกฝ่ายตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้ถามเพราะต้องไปร่วมงานเผาศพอ
อรุณสวัสดิ์ซากุระจังวันนี้ดูไม่ดีเลยมีเรื่องอะไรที่คิดไม่ตกหรือเปล่าเด็กสาวสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเธอสบตากับยูเอะเล็กน้อยเรื่องนี้ฉันเล่าให้ยูเอะคุงก็ได้ใช่ไหมซากุระมองยูเอะอย่างไม่แน่ใจแต่เธอก็ไม่ปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานหรือเปล่าซากุระแทบจะอ้าปากค้างเธอพยักหน้ารับแม้จะมีความกระอักกระอ่วนกับสิ่งที่เจอในโรงพยาบาลก่อนจะยอมเล่าเรื่องราวประหลาดให้ยูเอะได้ฟังเด็กหนุ่มรับรู้เรื่องราวที่เด็กสาวเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เธอประสบทั้งคู่จึงตัดสินใจแวะไปเยี่ยมริวอิจิที่โรงพยาบาลหลังเลิกเรียนตอนกลางวันเพื่อไปเล่าเรื่องนี้อีกทีหลังเลิกเรียนทั้งคู่ต่างเดินทางมาถึงโรงพยาบาลพร้อมข้าวของไว้เยี่ยมผู้ป่วยทั้งสองเดินเข้ามาภายในตึก3โดยที่ไม่เอ่ยอะไรได้แต่เดินเงียบๆจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ห้อง103ซึ่งเป็นห้องผู้ป่วยรวมยูเอะมองเด็กหนุ่มอีกคนที่บัดนี้นั่งหน้าเศร้าและดูเหม่อลอยริวอิจิริวจังยูเอะเสียงทักเรียกเด็กหนุ่มเหลียวมองผู้มาใหม่ด้วยสีหน้าดีใจและโล่งอกซากุระเองก็เดินมาเคียงข้างกับยูเอะด้วยดีใจจังที่พวกนายมาริวจังยูเอะยิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่ออีกฝ่ายยิ้มมาให้ถึงแม้มันจะไม่ค่อยสดใสสมกับเป็นริวอิจิเท่าไหร่เด็กหนุ่มแอบมองเตียงผู้ป่วยข้างๆที่มีแต่ความว่างเปล่าไร้ร่างของชายวัยกลางคนผู้เปี่ยมไปด้วยความเป็นมิตรที่ดีวันนี้จะออกโรงพยาบาลตอนไหนเขาชวนคุยเพื่อสร้างบรรยากาศให้รู้สึกดีน่าจะช่วงบ่ายเดี๋ยวแม่จะมารับนายยังไม่เคยเจอแม่เลยคำพูดของริวอิจิทำให้ยูเอะสนใจนานมากแล้วที่เขาไม่เคยเจอพ่อกับแม่ของริวอิจิเลยใช่ถ้างั้นก็อยู่เจอสักหน่อยสิริวอิจิยิ้มดูสดใสขึ้นมาในทันทียูเอะอมยิ้มนิดก่อนที่ซากุระจะเท้าเอวมองทั้งสองลืมฉันหรือยังไงริวอิจิเบะปากให้เด็กสาวแต่ท่าทางของทั้งคู่ก็ไม่ได้แปลกพวกเขา2 คนช่วยริวอิจิเก็บข้าวของหลังจากหมอเข้ามาดูอาการครั้งสุดท้ายริวอิจิจึงชวนทั้งสองลงไปรอข้างล่างกันก่อนจะโทรบอกแม่ของเขาเรียบร้อยหาที่นั่งห่างจากตรงนี้กันเถอะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังริวอิจิหันไปมองเตียงข้างๆของตนคุณลุงใจดีที่เป็นมิตรไม่ได้อยู่ที่เตียงนั้นยูเอะเองก็อยากถามแต่ปากของเขาพูดไม่ออกจึงพยักหน้ารับรู้ซากุระเองก็เห็นด้วยที่พวกเขาจะออกจากที่นี่บรรยากาศตามเส้นทางช่างเยือกเย็นและทำให้พวกเขา3 คนขนลุกตลอดเวลากว่าจะหายใจโล่งอกได้เมื่อออกมาจากตัวอาคารก่อนจะมายังอาคารหลักตรงเคาน์เตอร์พยาบาลที่เป็นสถานที่รับยาพวกเขาเลือกนั่งยังโซนส่วนตัวที่คนไม่เยอะมากเมื่อนั่งลงไม่รอให้ยูเอะถามซากุระจึงเป็นฝ่ายอยากเล่าเธอเองอยากเล่าเรื่องพวกนี้ให้ริวอิจิได้ฟังแต่ต้องปิดปากไว้ตลอดเพราะยังกลัวบรรยากาศภายในตึก3พอออกมาแล้วจึงอดใจไม่ไหวฉันขอเล่าก่อนนะและแล้วทั้งสองก็ได้ฟังเรื่องเล่าตึก3ของโรงพยาบาลนี้ไม่น่าอยู่จริงๆตอนซากุระที่เมื่อวันเธอแวะไปห้องน้ำเธอได้เล่าให้ฟังว่าขณะที่เข้าไปทำธุระในห้องน้ำจู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนมีใครจับจ้องเธออยู่อย่างเงียบเธอจึงรีบทำธุระให้เสร็จแล้วบังเอิญขณะที่เธอกำลังล้างมืออยู่สายตาของเธอก็เหลือบมองไปเห็นใบหน้าของผู้หญิงอยู่บนเพดานห้องน้ำใบหน้านั้นซีดเผือดจับจ้องมาที่เธอซากุระตกใจอย่างมากจึงรีบออกจากห้องน้ำด้วยความหวาดผวาริวอิจิถึงกับหายใจสะดุดกึกขนลุกคราวนี้เป็นตาริวอิจิบ้างเขาเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่เจอมือปริศนาที่ไต่ขึ้นมาและผีสาวมาหลอกเขาเรื่องนี้ก็ทำให้พวกเขาทั้ง3ต่างขนลุกสยองไปหมดซากุระคาดเดาไว้ว่าหรือผีผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเดียวกันกับที่ซากุระและริวอิจิเจอส่วนของริวอิจิยังไม่จบเพียงเท่านี้เขายังเล่าต่อจากนั้นหลังจากเรื่องที่เขาโดนหลอกเมื่อคืนเช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้ยินเสียงเอะอะของเหล่านางพยาบาลอยู่ที่เตียงข้างๆริวอิจิค่อยๆลุกขึ้นมองไปยังเตียงข้างๆที่ว่างเปล่าเขาจึงถามนางพยาบาลที่กำลังเก็บที่นอนและริวอิจิก็พบว่าคุณลุงที่ช่วยเขาไว้ได้เสียชีวิตแล้วตั้งแต่เมื่อคืนประมาณตอนช่วงเที่ยงคืนริวอิจิรีบคว้าของบางอย่างใต้หมอนสัมผัสกับสิ่งบางอย่างและแน่นอนว่าสิ่งนั้นเขาได้รับมันมาจากลุงข้างเตียงอย่างแน่นอนของที่ลุงให้ฉันยังอยู่เมื่อเช้าแต่ฉันฝากนางพยาบาลคืนไปแล้วริวอิจิมีท่าทางซึมลงเล็กน้อยเพราะเขานึกถึงคำพูดของลุงที่บอกว่าไม่ได้ใช้แล้วแถมยังพูดถึงวิญญาณหญิงสาวว่ายายนั้นด้วยคุณลุงคงรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วแน่ๆแถมคืนนั้นเป็นริวอิจิที่เจอดวงวิญญาณ2 ดวงทุกอย่างราวกับความฝันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นความจริงหรือว่าเรื่องโกหกกันแน่ถ้าเป็นความจริงลุงคงจะเป็นห่วงเขาที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ริวอิจิรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมาก
เด็กทั้งสามต่างยืนไว้อาลัยแด่ผู้มีพระคุณของริวอิจิกันอย่างเงียบๆและความฝันที่ยูเอะได้พบเห็นก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะยูเอะช่วงที่นอนคือเขาฝันเห็นริวอิจิพบเจอเรื่องลี้ลับในความฝันราวกับมีสายความสัมพันธ์บางอย่างของทั้งสองถูกเชื่อมโยงด้วยบางสิ่งบางอย่างมันถูกส่งผ่านจากตุ๊กตาตัวเล็กที่ริวอิจิใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของตนช่วงบ่ายยังมีเวลาว่างซากุระและยูเอะจึงอยู่เป็นเพื่อนริวอิจิรอคุณแม่มารับไม่นานหญิงสาววัยกลางคนที่หน้าตาสดใสเดินเข้ามาเธอทักทายซากุระเด็กสาวที่เป็นแฟนสาวของลูกชายอย่างเป็นกันเองราวกับคุ้นเคยกับเด็กสาวมานานก่อนจะมองเห็นยูเอะใบหน้าสวยที่ยังดูสาวแสดงความดีใจยูเอะคุงตายแล้วโตมาหน้าตาน่ารักมากๆน้าเองจำได้ไหมจ๊ะรินนะยิ้มทักทายเด็กหนุ่มที่ไม่ได้พบมาตั้งนานสวัสดีครับคุณน้ายูเอะยิ้มรับรินนะเธอมีเรื่องอยากจะพูดคุยกับยูเอะแต่ริวอิจิดันไม่ยอมให้แม่เสียเวลามาคุยรินนะจึงยอมไปชำระเงินให้ลูกชายยูเอะรู้สึกยินดีที่ได้พบแม่ของริวอิจิอีกครั้งไหนคุณน้าก็มารับริวจังแล้วผมเองก็คงต้องขอตัวยูเอะบอกเพราะเขาอยากให้ริวอิจิกลับบ้านไปพักผ่อนมากกว่าพรุ่งนี้วันหยุดเขาอาจจะไปเยี่ยมอีกฝ่ายฉันมีเรื่องจะบอกนายจู่ๆริวอิจิรั้งร่างของเด็กหนุ่มยูเอะกระพริบตามองอย่างสงสัยแต่เหมือนจะนึกเรื่องอื่นออกเลยพูดออกมาแทนเมื่อวานคุณลุงทักว่าเห็นดวงตาของนายทั้งที่ฉันเองก็ไม่เคยเห็นหมายความว่ายังไงเพราะตามความเข้าใจถ้าเขาเห็นดวงตาของยูเอะเปลี่ยนสีนั้นหมายถึงมีดวงวิญญาณอยู่ใกล้ๆแต่เมื่อวานเขาไม่เห็นแต่คุณลุงก็ทักว่าเห็นสร้างความสงสัยในจุดนี้สำหรับเขามากผมก็ไม่แน่ใจยูเอะก็ตอบไม่ได้เพราะเขาก็รู้เท่าที่รู้แต่ก็ไม่อาจจะบอกแบบชัวร์ได้ว่าจริงแค่ไหนเลยไม่บอกไม่นานรินนะก็เดินกลับมาก่อนทั้งหมดจะบอกลาและแยกย้ายยูเอะสัญญาว่าวันพรุ่งนี้จะแวะไปเยี่ยมดังนั้นเขากับซากุระจึงบอกลารินนะกับริวอิจิที่หน้าโรงพยาบาลจบตอนที่ 5เรื่องราวสยองขวัญ นี้เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมาค่ะเลยหยิบฉากนั้นมาเขียนแม้นิยายจะแบ่งเป็นตอนเดียวจบแต่เนื้อหาแต่ละตอนเชื่อมต่อกันนะคะหากชื่นชอบผลงานกดไลค์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผลงานค่ะแล้วเจอกันใหม่